ยังเรียกข้าว่าพ่ออีกเหรอนั่งพิกลพ่อจ๋าพ่ออย่าพูดอย่างนั้นสิจ๊ะเองจะให้ข้าพูดเช่นไรในเมื่อเองและคุณหลวงทำกับข้าถึงเยี่ยงนี้พ่อจางวางไอ้คุณหลวงข้าไม่คิดเลยว่าคุณหลวงจะทำระยำย่ำดีศักดิ์ศรีของข้าถึงขนาดนี้พ่อจางวางขอรับกระผมไม่เคยคิดจะทำเช่นนั้นเลยนะขอรับกระผมขอขมาพ่อจางวางนะขอรับและขอให้พ่อจางวางเข้าใจความรักของเราสองคนด้วยว่าถึงอย่างไรเราสองคนก็ได้ชื่อว่าเป็นผัวเมียกันแล้วนะขอรับนั่งพิกุลพิกุลพ่อจังหวะขอรับอย่าทำพิกุลเลยนะขอรับพ่อจังหวะคุณหลวงเอาเลยขอรับท่านจังหวะถ้าท่านจางวางจะลงโทษพิกุลได้โปรดลงโทษกับผมแทนเถิดขอรับเอ็งจะคิดว่าข้าไม่กล้าเหรอไอ้คุณหลวงเลยไอ้ไอ้คนพิกุลไอ้กูท่านจางวางครับไอ้กูไอ้กูคุณไม่รับขอรับแม่ช่วยบอกพ่ออย่าทำอะไรคุณหลวงเลยนะจ๊ะพอเถอะพี่ไม่เพียงไม่เห็นสิ่งที่มันสองคนทำเลยมันไม่เคยเห็นหัวอกคนที่เป็นพ่อเป็นแม่ถึงได้ทำเรื่องอัปรีเยี่ยงนี้แต่ฉันเชื่อว่าเด็กสองคนนี้มันรักกันจริงพี่คุณมันผิดที่หนีมาแต่คุณหลวงใช่ว่าเราไม่รู้จักหัวนอนปลายเท้าเมื่อไรพี่คุณค่อยๆพูดค่อยๆจากันเถอะนะจ๊ะพ่อได้ยังไม่เพียงฉันจะให้โอกาสมันกลับเลื่อนไปกับข้าเดี๋ยวนี้ถ้าเองยังคิดว่าเองเป็นลูกข้าอยู่ไม่คิดที่จะอกตัญญูต่อพ่อกับแม่เลยแม้แต่น้อยพ่อแม่เป็นผู้ให้กำเนิดให้ชีวิตและเลี้ยงดูพิกุลมาชาตินี้ทั้งชาติพิกุลก็ชดใช้ไม่หมดร่างกายและชีวิตของพิกุลเป็นของพ่อแม่แต่หัวใจของพิกุลพี่กุลได้มอบให้คุณหลวงไปแล้วในยามที่คุณหลวงต้องเจ็บเพราะพี่กุลเป็นต้นเหตุพ่อจะไม่ให้พี่กุลดูดำดูดีแล้วปล่อยทิ้งไปอย่างนั้นหรอจ๊ะเอ็งเลือกเช่นนี้ใช่ไหมดังพี่กุลดีนับแต่นี้ต่อไปข้าไม่ใช่พ่อเอง